รื่องปั้นดินเผาเนี่ยมันเป็นวัสดุและเทคนิคที่มันมีมาอยู่คู่กับโลกเนี่ยนานมากๆแล้วความท้าทายหนึ่งของคนที่ทำงานในศาสตร์เนี่ยก็คือว่าเราจะทำยังไงหรอที่เราจะสร้างสิ่งที่แตกต่างออกไปหรือว่ามันจะ relevant หรือว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตในปัจจุบันนี้หรือว่ามันพูดถึงชีวิตของเราเพราะว่าเราอยู่ในโลกร่วมสมัยเนาะสวัสดีค่ะอาจารย์ชื่อรองศาสตราจารย์พิมพ์สุทธิคำเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการออกแบบอุตสาหกรรมและปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น Vice President หรือว่ารองประธานของ DIAC ในหลักสูตร BID หรือว่าการออกแบบอุตสาหกรรมบัณฑิตเนี่ยหรือเป็นป.ตรีของเราเป็นหลักสูตรพื้นฐานเนาะก็สอนตั้งแต่รายวิชาที่เป็นพื้นฐานมากๆที่เรียกว่า 2D Design Basic หรือว่าเป็นหลักการออกแบบเบื้องต้นอะไรพวกนี้แล้วก็ในปี 2 ก็สอนสตูดิโอที่เป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ 3 มิติแล้วในปี 2 ปี 3 ปี 4 ก็มีรายวิชาเลือกหรือว่ารายวิชาประจำสาขาซึ่งในวิชากลุ่มนี้ก็คือความเชี่ยวชาญเฉพาะของตัวเองคือเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาวิชาแรกชื่อว่าคุณค่าเครื่องปั้นดินเผาหรือว่า Ceramic Appreciation ก็เป็นตัวแรกๆที่เราให้นิสิตได้รู้จักว่าเครื่องปั้นดินเผาคืออะไรมันมีประวัติศาสตร์มายังไงบ้างมีการใช้งานอย่างไรแล้วก็เราเรียนในสตูดิโอกันเป็นสำคัญก็จะได้ลงมือทำจับดินได้ปั้นได้ทำทุกๆกระบวนการของเครื่องปั้นดินเผาอย่างเช่นการนวดดินเตรียมดินขึ้นรูปเอาไปเผาแล้วก็เอามาเคลือบเอามาตกแต่งซึ่งก็มีเทคนิคที่หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกวิชาหนึ่งที่คิดว่าเชี่ยวชาญแล้วก็สำคัญไม่แพ้กันเนี่ยชื่อ Ceramic Glaze and Firing ซึ่งเป็นส่วนที่เทคนิคมากๆแต่ว่าเป็นส่วนที่ค่อนข้าง advanced ถ้าเทียบกับขั้นตอนอื่นๆของเครื่องปั้นดินเผาเพราะว่าเราเรียนรู้ความว่าสร้างเคลือบขึ้นมาได้ยังไงบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นแบบว่าเคมีมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีทั้งในมุมที่เป็นการคำนวณสูตรเป็นการทำงานกับสูตรเคมีอะไรแบบนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานในชีวิตมากๆเพราะว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปเครื่องปั้นดินเผามันมีมาเป็นแบบหลายพันปีจนถึงหมื่นปีอ่ะเป็นเทคโนโลยีที่ primitive สุดๆคือแบบเป็นอาร์ตฟอร์มแรกๆของมนุษยชาติอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ถ้าคนเมื่อ 5,000 ปีที่เราทำได้เราต้องทำได้อะไรแบบนี้แต่ว่าเราเรียนรู้ย้อนกลับไปในกระบวนการที่หลักการเดียวกับเขาเลยแล้วก็ใช้วัตถุดิบรอบๆตัวเราเลยเนี่ยมาทำซึ่งหาได้ง่ายๆมากๆมีดินมีหินมีไม้มีขี้เถ้ามีอะไรแบบนี้คนในยุคเราอาจจะไม่ค่อยได้ทำของแบบนี้ในชีวิตประจำวันมากนักอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนหนึ่งเชื่อว่าการมีโอกาสได้ทำกิจกรรมเหล่านี้บ้างทำให้เราเข้าใจมิติของมนุษย์ในบางมุมได้อย่างลึกซึ้งอะไรเงี้ยอาจจะมีประโยชน์สำหรับการใช้ชีวิตและการเป็นนักออกแบบเพราะว่าเราทำงานกับมนุษย์เราจะต้องไปทำงานเราไปออกแบบเพื่อที่จะสร้างสรรค์อะไรบางอย่างเพื่อให้คนอื่นเขาใช้ต่อไปเวลาที่เราสร้างเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยจริงๆแล้วเราเป็นการเอาวัตถุดิบพวกหินดินทรายแร่อะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นพร้อมกับตอนที่โลกนี้เกิดขึ้นหมายถึงว่าหินปะทุขึ้นมาจากหินหลอมเหลวใต้ดินใช่ไหมคะจากแมกมาออกมาเป็นลาวาไหลออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็หลอมกลายตัวเป็นหินอัคนีแล้วก็ผ่านวงจรหลายล้านปีกลายเป็นหินชั้นหินแปรอะไรอย่างนี้เราเคยเรียนตอนที่เราอยู่ประถมเนาะแท้จริงแล้วการทำงานของคนทำเซรามิกเนี่ยก็คือการ recreate หรือว่าจำลองภาพการเกิดขึ้นของโลกนี้การเกิดขึ้นในทางธรณีวิทยาคือเหมือนเรากำลังสร้างหินชนิดใหม่ขึ้นมาในสตูดิโอของเราด้วยเวลาสั้นๆตอนแรกพอนึกเชื่อมโยงไปเนี่ยว่าเราในฐานะที่เป็นช่างปั้นหรือว่าคนที่ทำงานเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยตั้งแต่อดีตเนี่ยเขาจะการเกิดขึ้นของอารยธรรมดินเผาใดๆหรือว่าแหล่งผลิตหรือว่าหมู่บ้านผลิตหัตถกรรมดินเผาใดๆเนี่ยมันก็จะเกิดในที่ที่มีดินที่เป็นวัตถุดิบเอามาทำได้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผ่านมาแบบหลายร้อยพันปีเนี่ยอย่างตัวเองอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจนไม่รู้จะไปเอาดินจากไหน แล้วจะไปขุดหลุมดินที่ไหนเหรอกลายเป็นเมืองไปหมดแล้วกลายเป็นถนนหนทางกลายเป็นอย่างที่เราเห็นกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบในฐานะมนุษย์แล้วก็ช่างผู้สร้างเนี่ยรู้สึกว่าเราจะเชื่อมโยงอยู่กับวัตถุดิบของเราได้ไหมเป็นคำถามเนาะหรือว่าจะเชื่อมโยงได้ยังไงพอไปลองดูว่าไหนตอนที่สร้างบ้านแล้วขุดหลุมเสาเข็มใช่ไหมคะแล้วก็ขุดลงไปลึกๆดินที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นดินเหนียวนี่มันต้องน่าจะเอามาทำได้มีสมมติฐานว่าเป็นไปได้ดังนั้นโครงการเนี้ยตอนที่ทำก็เลยไปขอดินจากที่ต่างๆปรากฏว่าเวลาตอนนี้มันมีการก่อสร้างรถใต้ดินอยู่ในเขตที่เป็นทั้งพื้นที่ประวัติศาสตร์ด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะก็จะได้ดินที่จากแหล่งที่น่าสนใจเพราะว่าเชื่อมโยงในความเป็นประวัติศาสตร์อย่างเช่นแบบหอสมุดแห่งชาติ วังหน้าหรือว่าท่าวาสุกรีหรือว่าอะไรแบบนี้หรือว่าแม้กระทั่งในกรุงเทพ
ชั้นในเขตเศรษฐกิจอย่างตัวโครงการวันแบงคอกเองอะไรเงี้ยก็ไปขอดินเขาขึ้นมาแล้วก็มาทดลองดูที่ภาควิชานี่แหละค่ะดูว่าเอามาทำงานเครื่องปั้นดินเผาได้ไหมซึ่งมันก็ทำได้แต่ว่าแค่ทำได้เฉยๆเนี่ยมันก็โครงการมันก็ไม่จบแค่นั้นคือแล้วจะทำอะไรใช่ไหม ทีนี้เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าอยากจะเล่าว่าเรามนุษย์มีความปรารถนาที่จะยึดโยงหรือว่าเชื่อมโยงอยู่กับแหล่งวัตถุดิบและสร้างสรรค์บางสิ่งขึ้นมาเพื่อตอบสนองการใช้ชีวิตของเราเนี่ยก็เลยมองย้อนไปในรูปแบบที่พื้นฐานที่สุดเท่าที่หาได้ในประเทศนี้ ก็เลยไปทำคู่ขนานกับอารยธรรมที่เรียกว่าวัฒนธรรมบ้านเก่ากาญจนบุรีสุพรรณบุรีตรงนั้นนะคะก็จะมีกลุ่มวัฒนธรรมนี้ที่มีรูปแบบเครื่องปั้นดินเผาแบบหนึ่งเรียกว่าภาชนะสามขาภาพของวัตถุที่ออกแบบมาจากโครงการนี้ก็คือเป็นการย้อนกระบวนการของการสร้างทำภาชนะสามขาแล้วก็ตั้งแต่การที่ไม่มีเครื่องมืออะไรมากใช้มือขึ้นรูปด้วยมือการขดดินการเผาด้วยกระบวนการเผากึ่งกลางแจ้งหรือว่าสุมเผาอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ออกมาเป็นภาชนะจริงๆซึ่งเป็นการคู่ขนานของเวลาเนาะเพราะว่าเราทำงานที่ตรงนี้ 4,000 ปีภาชนะสามขาอารยธรรมนี้ประมาณ 4,000 ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ 4,000 ปีถัดมาก็พิมพ์ก็มาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะในกรุงเทพมหานครแต่ด้วยกระบวนการเดียวกันถือว่าเป็นคู่ขนานกันคือการทำงานด้วยมือเนี่ยมันแบบคล้ายๆว่าทุกอย่างมันจะเชื่อมช้ามากๆแล้วมัน physical demanding มากๆก็คือว่ามันเหนื่อยแปลว่าด้วยกระบวนการนี้ทำให้คนเราค่อยๆคัดกรองเอาสิ่งที่ไร้ความหมายในดีไซน์ออกไปแล้วก็เวลาเรามองบางสิ่งเนี่ยมันจะทุกอย่างมันจะแบบมี purpose อะมีอยู่ตรงนี้ทำไมเพื่ออะไรอะไรเงี้ยทีนี้เชื่อว่าการใช้ชีวิตแบบนี้มันเป็นคุณค่าที่สำคัญในชีวิตของมนุษย์แล้วก็นักออกแบบด้วยทีนี้งานต่างๆที่ทำก็เลยคล้ายๆว่าสร้างคำถามหรือว่าชวนให้คนคิดแล้วก็มองมุมมองพวกนี้มากขึ้น